ครับนี่ก็อยู่ผมต้นกล้าพากินเลี้ยงชีพเหมือนเดิมแล้ววันนี้สิ่งที่ผมจะมารีวิวนั่นก็คือครับอาโกชิคาโกสวัสดีครับนี่ก็อยู่ผมต้นกล้าพากินเหมือนเดิมนะครับวันนี้สิ่งที่ผมจะมาพูดถึงสิ่งที่ผมจะมารีวิวนี่คือ Keycap อาโกชิคาโกนั่นเองนะครับก็รูปลักษณ์แพ็กเกจของเขาเนี่ยดูดีโคตรเลยนะบอกเลยว่าไม่รู้สึกเลยว่าเสียดายเงินหรือว่ามันแพงเกินไปดูดิอันนี้คือมาเป็นวัสดุแบบกลังกระดาษเลยนะไม่ใช่ลังกระดาษดิแบบเป็นกระดาษแข็งอะสัมผัสคือดีมากเว้ยแล้ววิธีการเอาออกดูนะความเท่ปึ๊บออกมาแล้วอาโกะดูวิธีการเปิดของมันนะปึ๊บเป็นแม่เหล็กเว้ยข้างในนะครับก็จะมีโฟม PE หรือเปล่าเอาไว้ใช้มอดได้แต่มันน่าจะเล็กเกินไปเนาะวางแล้วก็คงไม่ได้ใช้มอดหรอกดูข้างในนะครับก็จะเป็นแบบนี้เรียงมาโคตรสวยอะสวยสัสอะไม่รู้จะพูดยังไงอะก็วัสดุเป็นแบบ PBT นะครับซึ่งแน่นอนว่าแสงจะไม่รอดขึ้นมาตรงนี้ใครที่จะใช้แบบแสงก็ต้องทำใจยอมรับว่า PBT แบบนี้เนี่ยแสงจะไม่รอดเพราะเป็น PBT Double Shot นะครับเป็นแบบโปรไฟล์ ASA โปรไฟล์นะครับก็จะเป็นมันจะไม่ขึ้นมารับนิ้วอ่ะมันจะเสมอถ้าผมจะไม่ถูกถ้าผมจะไม่ผิดนะสัมผัสคือดีมากนะคล้ายๆตอนคีย์คอนที่แบบเราได้มาแรกๆสากๆแต่คีย์คอนเป็น ABS อันนี้เป็น PBT แต่มันจะสากอย่างเงี้ยตลอดไปเว้ยมันจะไม่ขึ้นมันข้อดีของมันก็ไปลองดูเลยดีกว่าว่าถ้าใส่กับไอ้เจ้าคีย์คอนของผมเนี่ยมันจะออกเป็นยังไงไปโอเค1 2 3ผมจะทำการแกะเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับโอเคใช้ของคีย์คอนล่านก็นะครับอันนี้ก็เป็นคีย์บอร์ดที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเป็นไงสวยไหมก็มันจะยังมีนี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูมันก็จะยังมีพวกคีย์เหลืออยู่นะก็คือเนี่ยอย่างไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยพวกเนี้ยเห็นไหมเอ่ยพวก ESC พวก F5 ก็คือตรงนี้นี่มันเปลี่ยนได้เป็นสีดำได้ส่วนสเปซบาร์ก็ให้มา3สีเลยนะครับนี่สีขาวกับสีแดงแต่สีแดงเนี่ยนั่นมันดูยาวกว่าสีขาวซึ่งอาจจะใช้ได้แค่2ไซส์ดูแล้วนะครับก็ มีคีย์ให้เลือกตั้งเยอะตั้งแยะเหลือเฟือมากมายไปหมด
นี่ก็เป็นปุ่มฟังก์ชันใช้ตรงนี้อันนี้ปุ่มเพจอัพผมน่าจะใส่ผิดดูแล้วมันน่าจะใช้เป็นตัวนี้มากกว่าโอเคสำหรับเจ้าอาโกชิคาโกตัวนี้นะครับใส่กับ K4V2 ก็จะมีหน้าตาแบบนี้เลยก็บอกว่าสัมผัสเนี่ยให้ดีมากนะครับก็คือผมว่าสวยขึ้นเยอะอะดูดิเทียบกับอันเดิมอะนะเรื่องของการใช้งานก็ไม่ต้องพูดถึงมันเป็น PPT ก็คือมันแน่นอนอยู่แล้วมันไม่มีวันเลือนหายไปจากมันจะไม่ขึ้นมันง่ายๆอ่ะเผื่อจะไม่ขึ้นมันเลยด้วยซ้ำมั้งตอนแรกการพิมพ์ก็คิดว่าต้องปรับตัวแต่พอเข้าจริงก็ปรับตัวแหละมันต้องปรับตัวเพราะมันเปลี่ยนโปรไฟล์ใช่ไหมจากอันเดิมมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอันนี้เหมือนกันนะเนาะเดี๋ยวลองมาเทียบกันดีกว่าอันนี้มันจะออกแนวเรียบๆราบๆมากกว่ามันจะออกแนวเรียบๆมากกว่ามันจะไม่เหมือนกับตัวอันเดิมเขาเรียกว่าอะไร OEM อันนี้เป็น ASA Profile ซึ่งไม่รู้อะต้องไปลองใช้เองแต่ผมชอบอันนี้มากๆส่วนตัวมันดูสวยกว่าเดิมเยอะมากเลยหรืออาจจะเป็นเพราะของใหม่ไม่รู้สำหรับใครที่มองหาเขาเรียกว่าคีย์แคปตัวใหม่หรือว่าแบรนด์ที่แบบว่าต้องการความมั่นใจว่ามันจะดีจริงเนี่ยผมบอกว่ายอมเสียตังค์ซื้ออาโกะแน่นอนชัวร์จริงๆคุณภาพดีจริงๆตั้งแต่สวิตช์เขาแล้วคือคุณภาพดีกว่าในความคิดผมนะถ้าเทียบสวิตช์ตัว Jelly Back กับไอตัว T1 ของดูล็อกเนี่ยตัวขาเห็นไหมไอตัวขาเนี่ยตัวขาทองแดงอะของอาโกะแข็งแรงกว่าตัว T1 ของดูล็อกเยอะเลยไอตัวเนี้ยงอง่ายแต่ว่าดัดได้แหละแต่ถ้าเรื่องของการสัมผัสอันนี้มันก็แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลละแต่ส่วนตัวเนี่ยตัวอาโกะ Jelly Back อะคือดีเลยนะความนุ่มความอะไรของมันเนี่ยทีนี้เราไปลองดูกันว่าโปรไฟล์ OEM กับ ASA โปรไฟล์มันต่างกันยังไงเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูซึ่งถ้าเราดูเนี่ยจะเห็นว่าตัว ASA Profile เนี่ยมันจะสูงกว่าของ OEM อยู่พอสมควรแต่ว่ามันจะโค้งแต่ว่าความเป็นของ ASA เนี่ยหน้ามันจะแบบเว้าเข้าไปน้อยกว่าก็คือมันจะดูแบนกว่ารองรับกับนิ้วน้อยกว่าพื้นที่สัมผัสของการกดเนี่ยมันก็จะอันนี้จะมีเยอะกว่า ASA OEM จะเยอะกว่านะครับแต่ก็อยู่ที่ความถนัดใช้ไปเดี๋ยวก็ชินเนาะ